Entertainment Complex ไม่ได้มีแค่เรื่องเสี่ยงโชคเพียงอย่างเดียวสมคำว่าสาธารณประชาชนจีนจริงๆฮะไม่ได้พี่จะแค่ยืนชี้ไม่ได้ตัดสินใจกระโจนลงไปเลยสนุกมากน้ำสะอาดสุดๆได้เรือแล้วประสบการณ์ที่ผมสดชื่นที่สุดครั้งหนึ่งในการเล่นสวนน้ำมาเลยครับจริงๆอ่ะการพาเด็กๆไป Entertainment Complex ยังไม่ผิดเลยนะEntertainment Complex เนี่ยเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่มากๆจนเรานิยามว่าเป็นอาณาจักรได้ฉะนั้นเขาก็ต้องการคนมากมายนักท่องเที่ยวที่ต่างสไตล์ต่างที่มาต่างรสนิยมฉะนั้นเนี่ยมันนอกจากคำว่าแบรนด์ที่เขาจะต้องเซตไว้ให้มันเป็นสิ่งที่ดูสูงที่สุดแล้วเนี่ยมันยังมีโชว์ที่อาจจะเรียกว่าตอบสนองรสนิยมเฉพาะกลุ่มเราเดินทางกันมาถึง EP 4 แล้วนะครับของ Galaxy Resort Macau นะครับสำรวจด้วยกันว่า Entertainment Complex ไม่ได้มีแค่เรื่องเสี่ยงโชคเพียงอย่างเดียวส่วนตัวผมไม่ได้เสี่ยงโชคอยู่แล้วแต่เมื่อเราได้เจอผู้บริหารที่นี่นะครับผมก็ถามตรงเลยว่าการจัดสรรพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงคำตอบคือมีเพียง 5% ของพื้นที่ทั้งหมดนะครับที่จะเป็นส่วนของคาสิโนแน่นอนว่าในคอนเทนต์นี้เราไม่ได้เข้าไปในพื้นที่เหล่านั้นเลยนะครับเราก็เลยได้เห็นนะครับเรื่องของโรงแรมหรูห้างลักชัวรี่นะครับแล้วก็รวมไปถึงร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์แน่นอนว่ายังมีพื้นที่สำหรับครอบครัวด้วยด้านหลังผมนี้เรียกว่า Diamond Lobby นะครับก็เป็นจุดเช็คอินโดยตรงเลยนะครับของ Galaxy Resort Macau แห่งนี้นะครับอีกทิศหนึ่งยังจะมี Crystal Lobby ด้วยหน้าตาแตกต่างกันออกไปนะครับ Diamond กับ Crystal คุณเลือกได้ว่าคุณอยากดูอะไรทุก30นาทีจะมีโชว์เกิดขึ้นที่นี่ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนตอนนี้เริ่มมากันเต็มแล้วนะครับเพราะว่าอีกครู่เดียวจะเข้าสู่การแสดงตระการตาเลยทีเดียวหลายคนก็เตรียมกล้องไว้ถ่ายอัพลงโซเชียลมีเดียเลยเราก็จะรอฮะดังนั้นอันเนี้ยผมก็ไปดูด้วยรอยยิ้มก็คือผมเห็นหมู่มวลผู้คนเขาก็เอนจอยมันถ่ายรูปเนี่ยผมเดาเลยนะชูกันถ่ายเนี่ยแล้วถ่ายแบบไม่เลิกถ่ายเลยมันก็เหมือนกับเขาอยากเอาเพชรไปอวดลูกหลานน่ะเขาออกมาจากบ้านเขาจากแดนไกลเนี่ยจีนใหญ่มากอ่ะแล้วความเป็นประชากร 1,400 ล้านคนน่ะเขาก็ถือสิ่งนี้กลับไปบอกลูกหลานว่าเนี่ยไปเห็นเพชรยักษ์มานะใช่ไหมไปดูมานะโอ้โหมันคือเขาก็คงจะเล่ากันสนุกอ่ะซึ่งโชว์นี้ผมเข้าใจเลยว่าผมไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายแต่ผมก็เพลิดเพลินกับบรรยากาศได้เห็นว่ามีความเรียกว่าอู้ฟู่ความตะการตาที่หลายคนเขาอยากจะเรียกว่าหยิบฉวยใส่โทรศัพท์ของเขาอะอันนี้ผมก็อมยิ้มไม่หยุดครับจริงๆอ่ะการพาเด็กๆไปเที่ยว Entertainment Complex ยังไม่ผิดเลยนะเพราะว่าพื้นที่เขาก็ส่งเสริมการมีอยู่ของเด็กมากมายคือให้ความสำคัญมีสวนน้ำที่สารพัดสัตว์แล้วก็เด็กๆก็สนุกกับครอบครัวได้เต็มที่นะเรามีลูกหลานไปเราไปวิ่งเล่นอยู่เรารู้สึกสบายใจเพราะว่าปลอดภัยแต่ยังมี Galaxy Kids ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ของเด็กบวกกับกิจกรรมอันนี้ผมว่าดีมากๆพ่อแม่ก็อาจจะฝากไว้ในบางช่วงก็ได้นะคล้ายๆเราไปอยู่บนเรือสำราญเรือครูซเนี่ยมันจะมีโซนเด็กที่เรียกว่ามีแต่เด็กเท่านั้นที่เข้าไปได้อะแล้วเขาก็มี security อย่างดีทีนี้เขามีแมสคอตชื่อเวฟวี่นะเวฟวี่ก็ไปเล่นอยู่ก็สังเกตว่าเด็กที่นั่นเขาก็ดูตื่นเต้นกับแมสคอตตัวนี้นะแม้ว่าไม่ใช่ธีมแบบระดับฮอลลีวูดที่เราเคยเห็นคาแรคเตอร์มาแต่การมีอยู่ของแมสคอตหรือแม้แต่กิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กได้สนุกร่วมกันอันนี้ผมว่าก็เป็นไอเดียที่ดีที่เราจะใช้วันหยุดพักผ่อนที่มีหรือหยุดยาวเนี่ยพาทั้งครอบครัวไปที่ Entertainment Complex เพื่อที่จะกระโจนเข้าไปสู่กิจกรรมที่แต่ละคนชอบได้
และจุดสุดสดใสที่ผมเพิ่งเดินทางมาถึงตอนนี้เลยนะครับ Grand Resort Deck นะครับนี่ถือว่าเป็นสวนน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ใน Galaxy Resort Macau เลยทีเดียวถือเป็นไอคอนิกมากๆนะครับเป็นจุดศูนย์รวมทุกคนในครอบครัวมาอยู่ตรงนี้ได้แถมที่สำคัญกว่านั้นนะครับต้องบอกว่าการออกแบบน่าทึ่งมากๆสามารถจะเชื่อมหลากหลายโรงแรมนะครับเข้ามาไว้ด้วยกันในจุดเดียวใน Grand Resort Deck นี้จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกอยู่ด้านหลังเลยอันนี้เรียกว่า Sky Top Wave Pool สังเกตดูไหมฮะมีคลื่นเทียมขนาดใหญ่นะครับที่ปะทะตัวเราเรื่อยๆนะครับโอ้ถ้าลงไปเล่นนี่คงจะสนุกมากๆเลยและยังมี Sky Top Adventure Rapids นะฮะซึ่งเป็นสระว่ายน้ำแนว Adventure ผจญภัยไหลไปเรื่อยๆในความยาวมากที่สุดในโลกครับก็คือ575 เมตรโอ้โหสนุกจริงผมถ่ายในพื้นที่ Galaxy Resort Macau เนี่ยหลายวันนะครับแล้วก็วันสุดท้ายเนี่ยทีมงานเขากำหนดให้ผมได้พักเพราะว่าเราก็กรำการเดินทางกันอยู่ในพื้นที่ซึ่งอาจจะเรียกว่าไม่ได้ตากแดดตากลมอะไรมากแต่มันก็เดินเยอะนะครับเดินกันวันละ10,000 กว่าก้าวแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยมันมีเรื่องของสวนน้ำซึ่งผมทำหน้าที่เพียงแค่ไปยืนชี้ผมบอกไม่ได้พี่จะแค่ยืนชี้ไม่ได้พี่ไม่ได้ experience มันจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นการบอกได้ว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไรใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในบูสกรีนแล้วก็ชี้ไปเป็นภาพเราควรจะต้องไป experience มันจริงๆผมก็ไปซื้อกางเกงว่ายน้ำผู้ชายง่ายตัวเดียวจบใช่ไหมแล้วก็ขายอยู่ที่บัญญันทรีสปานี่แหละนะแล้วเราก็กระโจนลงไปเลยใน Grand Resort Deck ซึ่งใหญ่โตมากนะครับแล้วก็ได้พบกับประสบการณ์ที่ผมสดชื่นที่สุดครั้งหนึ่งในการเล่นสวนน้ำมาเลยครับเนี่ยตัว Sky Top Wave Pool ใช่ไหมเมื่อกี้น้ำขึ้นเข้าหน้าเนี่ยน้ำสะอาดคุณภาพของน้ำผมกล้าพูดว่าสดใหม่มีระบบหมุนวนน้ำที่อาจจะเรียกว่าน่าทึ่งนะฮะดูจากสีน้ำก็ได้นะแน่นอนเขา maintenance ดีนะเขาใช้คลอรีนแน่นอนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นโดยบรรยากาศโดยรวมสะอาดครับแต่นี่ทรายจริงผมทรายจริงมาทำให้เนี่ยสุดยอดจริงมาถึงแล้วนะฮะ Sky Top Rapids นะฮะ575 เมตรนะฮะนี่ยาวสุดในโลกนะฮะกดสตาร์ทเลยโอ้โหนี่ Apple Watch ดันมีระยะนี้ด้วยโอ้โหข้างนั่งนุ่มพื้นนุ่มดีมากเลยพื้นนุ่มสบายเลยตัวนี้เริ่มเบาหน่อยฮะเริ่มเบาบางหน่อยแต่กำลังจะไปต่อแล้วนะกำลังจะไปต่อแล้วสนุกมากน้ำสะอาดสุดๆสบาย500ถึงไหมอ๋อยังไม่ถึงถ้าในเทียบนี้เพราะว่ามันมีตรอกซอกซอยไป12 นาทีฮะรอบหนึ่ง12 นาทีนี่ถือว่านานมากนะและผมว่านอกจากน้ำที่มีการ maintenance หรือการดูแลเป็นระบบดีมากๆนะครับน้ำสดสะอาดไม่ได้รู้สึกถึงผมอาจจะต้องใช้คำว่ากากตัวปกติคุณจะเก็ตแต่ถ้าเกิดเราไปเจอที่แบบ massive player คนอยู่เยอะๆเนี่ยมันจะรู้สึกตรงนั้นได้มันจะมีกลิ่นนะแต่อันนี้สะอาดมากไฮไลท์สุดก็คือนี่ฮะภูเขาวอลเคโนปิดท้ายนี้โอ้โหน้ำตกมาแรงมากแล้วก็จังหวะการปล่อยคลื่นได้ดีมากนะมันจะมีจุดที่ผมเห็นเลยมันจะมีการปล่อยคลื่นดันออกมานะซึ่งอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่บ้านเราเคยมีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอารมณ์ที่คุณว่ายน้ำท่ามกลางอากาศมาเก๊าลมประหน้าเย็นๆนะฮะแล้วก็ไปไหลไปกับความเป็น Sky Top Adventure Rapids นะหรืออาจจะเรียกว่า Lazy River ก็ได้นะเพราะว่าไม่ต้องตะกุยขาอะไรมันก็ไปฮะ How can you make the iconic for the place that you call Galaxy Deck? Could you please tell us about that? Yeah, look, the Galaxy Resort Deck was a vision of Francis Loy, as I mentioned, and his whole, the whole idea was to have an urban oasis. You can be on the Grand Resort Deck and you would not know you're in a major city, right? And a city environment. You're in a sky-top location of 75,000 square meters. Yeah. You've got your 10 villas, your 8 cabanas, you've got your 7 pools. We've got the lazy river, 575 meters of it enjoyed by families
in particular. You got the kids pools and the kid club, but you've got a wave pool, 150-meter beach. This is all up in the air in a sky-top location, and you're surrounded by palm trees and wonderful restaurants and bars. So when you go on in that location, you truly lose yourself. We provide what is a truly remarkable destination and location. And that came from the vision of Francis. And it came principally from doing a lot of research as well into the markets, including China, where we took different concepts to the audience, to our customers, or potential customers at that particular time. And we showed them some conceptual ideas that we had, and they were saying, I love the water, I love the beach, I love the wave pool, because that was all conceptual at that stage. And it just reinforced Francis's idea, our chairman, his idea that when people want to come for a staycation, they want to lose themselves for a day or two. And you can do that in that type of environment. You know, my mind shifts to Thailand, right, for a moment. And and it wouldn't necessarily be an approach where we would lift this up and put this into Thailand. But it would be that we'd want to develop something that was just as iconic, but actually unique to that environment. I know that that's where Francis would challenge himself to say, what would be truly iconic for Bangkok? What would be truly iconic for the country? And therefore, he would build from that point, right? So the people in Thailand would have a pride for that destination. ผมไม่อยากจะยืนยันด้วยเสียงของผมเท่านั้นแต่ว่าต้องยืนยันด้วยภาพจะดีที่สุดว่า Entertainment Complex เหมาะกับทุกคนในครอบครัวจริงไหมนะครับพื้นที่ทั้งหมดที่ดูโดยทั่วๆเนี่ย90%เนี่ยมันก็คือความบันเทิงแบบครบวงจรส่วนที่เป็นส่วนเสี่ยงโชคนักพนันที่เขาอยู่กันอันเนี้ยถูกบังตามันจะมีต้นไม้มีผนังมีชิลหรือแม้แต่มีรปภ.ตรวจตราก็คือต้องอายุถึงเท่านั้นถึงจะได้เข้าไปผมเนี่ยไม่ได้เข้าเลยและผมก็ไม่ได้รู้สึกถูกรบกวนเพราะว่าแม้เดินผ่านในจังหวะที่เราพอรู้ว่าตรงนี้คือทางเข้าของมันเนี่ยมันไม่ใช่ภาพเดิมที่เราเคยเข้าใจว่าจะมีคนมาฉุดกระชากคุณอะว่าแบบคาสิโนไหมครับเล่นไหมครับหรือพนันไหมไม่มีคนมารบเร้าซึ่งบอกเลยว่าการรวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในพื้นที่รั้วรอบขอบชิดเดียวกันเนี่ยมันเป็นความพิเศษที่สุดอันหนึ่งจึงกล่าวได้ว่า Entertainment Complex ศูนย์รวมความบันเทิงครบวงจรครับไม่ได้หมายความว่าเขาแค่มีเวทีโครงสร้างในการที่จะรองรับนักจัดงานจากทั่วโลกถ้าจะแปลศัพท์อารีนาก็คือสนามกีฬาที่นี่คือสนามกีฬาในร่มที่ใหญ่ที่สุดในมาเก๊านะครับจุคนได้สูงสุด 16,000 คนเคยเห็นไหมฮะในคอนเสิร์ตที่เราจะนั่งเอนแบบนี้แล้วก็หันไฮเป็นยังไงอุ้ยคอนเสิร์ตสนุกจังเลยทุกคน